อร์ไพรส์ยิ่งใหญ่เจเลอร์แอนด์โฟอีฟผุดซิงเกิลใหม่ใหม่ดิวตี้ฉลองครบรอบ33ปีคิงพาวเวอร์เริ่มต้นขึ้นแล้วกับปาร์ตี้สุดอลังฉลองเบิร์ธเดย์ครบรอบ33ปีคิงพาวเวอร์พร้อมเซอร์ไพรส์เปิดทริปกันด้วยซิงเกิลใหม่ดิวตี้จากเจเลอร์และโฟอีฟที่โคจรมาขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกในงานคิงพาวเวอร์33 First Anniversary DelightAnd Surprise 2022 ภายใต้คอนเซ็ปต์ Have an Annual Surprise Trip ค่ะ Trip Party Anniversary Shop Happy Meet แจกสนุกมากครับผมสนุกมากแต่เก่งเก่งน้องกันหนึ่งครับไม่ต้องไปเก่งกันแล้วทำงานด้วยกันตั้งหลายงานแล้วเนาะเขาเจอกันครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แบบร่วมงานกันจริงจังก็เราเพิ่งปล่อยเพลงที่คอลแลบกันชื่อเพลงว่า My Duty ครับผมก็เป็นเพลงที่เหมือนกับอยากชวนให้ทุกคนออกมาสนุกกันแล้วก็เริ่มเดินทางไปกับพวกเราแล้วก็ King Power ครับผมก็สนุกค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่านั่นแหละพี่เขาก็ดังด้วยแล้วก็หล่อด้วยแล้วก็เลยเก่งๆนิดนึงแต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากแย่งป๊อปคอร์นกันกินใช่แย่งป๊อปคอร์นกันค่ะก็จะมีเนี่ยเวลาแบบว่าเราเต้นลืมท่าเต้นก็จะถามกันก็คือลืมทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายก็น้องๆน่ารักครับผมจริงๆแล้วแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้เจอกันครั้งแรกเราก็เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตามงานเราก็จะมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มาร่วมงานด้วยกันเราก็เห็นหลายๆมุมของน้องที่แบบเวลาน้องๆเล่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็น่ารักดีเอาละก็เพลงนี้ My Duty ก็เป็นเพลงโปรเจกต์ของพวกเราโฟอีฟแล้วก็พี่เจเจค่ะที่เพลงแรกได้ร้องด้วยกันด้วยใช่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ King Power เนี่ยแหละค่ะที่อย่างที่พี่เจเจพูดเลยว่าอยากชวนทุกคนมาแบบว่ามีความสุขด้วยกันอะไรอย่างงี้คือเราก็หวังดีกับเขาแหละว่าเธอคือ My Duty ของเรานะอะไรอยากให้เธอมีความสุขประมาณนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเพลงเราติดหูอยู่แล้วก็ถ้าเป็นก็เป็นง่ายอยู่ใช่ถ้าเป็นยากมั้ยคะไม่ยากไม่ยากมีใน TikTok ด้วยนะคะสามารถเป็นเล่นด้วยกันได้แฮชแท็กคือ My Duty ให้เธอแฮปปี้ครับใช่จริงๆก็ถือว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเราก็เหมือนกับทำให้ทางคีย์พาวเวอร์เพื่อเฉลิมฉลอง33ปีครับผมค่ะก็เป็นแฟนโฟอีฟนะคะในการอวยพรคีย์พาวเวอร์นะคะ Happy Birthday 33ปีนะคะก็ขอให้คีย์พาวเวอร์เนี่ยอยู่กับพวกเราแล้วก็อยู่กับทุกๆคนนะคะไปอีกนานๆนะคะเป็นMy DutyของเราไปนานๆนะคะฝากเพลงMy Dutyด้วยนะครับสามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็สามารถดู MV ได้แล้วทาง YouTube Channel เจเลอร์ครับผม